โอ้โหเนาะนี่นี่นี่นั่นวะนั่นวะเลยจับวางนี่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 คลังพูดว้าแล้วก็โอ้โหเนาะดูมาใบมาได้ได้ได้กันได้นี่พูดเท็จใจร้อนว้าวหมดใช่นี่ปีเดียว
นี่